ร้อนไหมคะหายใจเข้าลึกๆนะคะ Hello everyone, welcome back to LaLek ASMR. In today's video, I take you along for a truly special experience, a volcanic hot sand massage that feels like a big warm hug from the earth, together with soothing sound healing therapy. The combination of gentle scrubbing, warm and calming tones create the perfect escape from stress and tension. I hope this video wraps you in comfort and leaves you feeling relaxed and refreshed. Let me know your thoughts in the comments. And now, it's time to enjoy. เชิญทางนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งตรงเก้าอี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาขาขึ้นมาได้เลยค่ะ ปกติเคยลงแซนด์บาร์มาก่อนไหมคะ เคยลงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้เริ่มดื่มน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าตัวแซนเนี่ยจะปล่อยพวกไฟอินฟราเรดแล้วก็ประจุลบออกมา ซึ่งตัวน้ำเนี่ยจะแตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆนะคะ แล้วก็จะช่วยในการไหลเวียนโลหิตค่ะ ต้องหมดแก้วเลยป่ะคะ ค่ะแค่จิบๆประมาณครึ่งแก้วก็พอค่ะ ขอทราบส่วนสูงกับอายุได้ไหมคะ อายุ45ค่ะ 45 ส่วนสูง153 153โอเคเดี๋ยวต่อไปจะให้วัดความดันนะคะ ปกติมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ ไม่มีค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะความดันปกติดีนะคะ108/76ชีพจร73นะคะ เมื่อคืนนอนหลับมาปกติดีไหมคะ ปกติ โอเคค่ะ ตอนนี้มีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะไหมคะ ไม่มี ไม่มีนะคะปกติดีเดี๋ยวนั่งพักสักครู่นะคะ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นชาร้อนนะคะ อันนี้จะเป็นชาดอกคำฝอยนะคะ จะช่วยเรื่องในการบำรุงหัวใจแล้วก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ จะไม่มีรสชาติอะไรนะคะโอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะเชิญทางนู้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถอดเสื้อคลุมก่อนนะคะขออนุญาตนะคะโอเคค่ะเพื่อให้ศูนย์เราขึ้นตาช่างได้เลยค่ะโอเคค่ะ หน้ามองตรงเลยนะคะ น้ำหนัก 43.5 เดี๋ยวรอเปอร์เซ็นต์ไขมันสักครู่ค่ะ 22.4 นะคะ ถือว่าเยอะไหมคะ ปกติดีค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเดินขึ้นบันไดนะคะโอเคค่ะ เดินไปตรงไม้เลยนะคะ แล้วก็จนสุดปลายไม้แล้วค่อยกลับหลังหันนั่งลงบนผ้าค่ะ ค่อยๆนะคะ เดินจนสุดปลายไม้เลยค่ะ กลับหลังหันนะคะ เอามือเกาะขอบบ่อได้เลยค่ะ นั่งบนผ้านะคะ เดี๋ยวขยับตัวเข้ามาเลยนะคะ โอเคค่ะ ค่อยๆเอ็นตัวลงมาได้เลยค่ะ ความร้อนจะร้อนหน่อยนะคะ เดี๋ยวอุณหภูมิจะปรับได้สักพักนะคะ กี่องศาคะเนี่ย อุณหภูมิในแซนประมาณ 52 องศาค่ะ แต่น้ำที่เราใช้ต้มจะประมาณ 120 องศาเพื่อฆ่าเชื้อโรคอะค่ะ แล้วก็ในแซนเนี่ยจะมีเม็ดสีขาวๆด้วย จะช่วยลดพวกแบคทีเรียค่ะ เดี๋ยวกบแซนนะคะ การกบแซนก็จะมีนอนนิ่งๆประมาณ 8 นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีขัดยืดกล้ามเนื้ออีกประมาณ 10 นาทีค่ะ ร้อนไหมคะ วันนี้ก็คือปวดแขนข้างไหนคะรู้จักข้างไหน ข้างขวาจะเป็นเนื้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเน้นขัดยืดข้างขวาไปเลย ร้อนไปไหมคะ ร้อนตรงช่วงมือใช่ไหมคะ เอามือขึ้นมาได้ค่ะทำไม่ไหว จะหลัง ตรงหน้าท้องนิดนึงนะคะ ร้อนไหมคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ เดี๋ยวตอนอยู่ในแซนหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะ หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะใช้ผ้าเย็นนะคะ เพื่อระบายอุณหภูมินะคะขออนุญาตนะคะ นี่จะเป็นผ้าเย็นนะคะหน้าท้องแน่นไปไหมคะ ถ้ารู้สึกว่าอึดอัดหรือไม่ไหวแจ้งได้ตลอดเลยนะคะ
ใช้ผ้าคลุมเพื่อคุมอุณหภูมิของแซนนะคะหนามากเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าแซนเนี่ยจะมีประโยชน์ในการแบบว่าช่วยในการไหลเวียนโลหิต ซึ่งมันจะไปถึงปลายมือปลายเท้าเลยค่ะ เดี๋ยววัดเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนในเลือดนะคะ ขอนิ้วชี้ข้างซ้ายหน่อยค่ะค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ ท้องป่องนะคะ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกท้องแฟบนะคะ ตอนนี้ออกซิเจนในเลือดอยู่ที่ 99% นะคะ ชีพจร 78 ครั้งต่อนาทีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ตอนนี้ออกซิเจนคงตัวที่ 99% นะคะ ชีพจร 82 ครั้งต่อนาทีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์เลยนะคะ เหนื่อยไหมคะ แช่ทุกวันได้ไหมคะเนี่ยแบบว่าชอบ อ๋อ ถ้าเป็นแซนก็สามารถมาแช่ทุกวันได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวของแซนเองจะช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยด้วย ปกติแช่บ่อยไหมคะ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแช่บ่อยไม่ได้ไม่แพง แต่ช่วยแบบช่วยผ่อนคลายได้เยอะเลยค่ะ ถ้าเกิดขึ้นไปก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นใช่ไหมคะ ช่วยคลายเส้นค่ะ ใช่คลายกล้ามเนื้อเพราะว่าเวลาเลือดเราไหลเวียนได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อเราก็จะคลายค่ะทำให้อาการปวดลดลง แล้วก็จริงๆแซนของเราได้จดทะเบียนเป็นเครื่องมือที่แบบใช้ในการรักษาพวกอาการปวดกล้ามเนื้อเลยอะค่ะ คือแซนของเราที่มันมีหลายสีต่างๆกันนะคะ มันเป็นจากการที่เอาหินของชั้นลาวาแต่ละชั้นมาทำนะคะ แบบว่าแต่ละสีก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป อย่างเม็ดสีขาวก็จะมีส่วนช่วยในการแบบว่าลดแบคทีเรียได้เยอะที่สุดกว่าเม็ดสีอื่นๆ น้องเป็นตำรวจในบ่อแซนให้หนู เป็นตัวช่วยจับตัวร้ายให้ค่ะ โอ้ยตรงนี้นี่คือร้อนสะใจ เดี๋ยวต่อไปจะให้ฟัง sound healing นะคะ ให้หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวๆนะคะ แล้วก็ให้โฟกัสอยู่กับเสียงนะคะ จะช่วยในการผ่อนคลายค่ะ Mm-hmm.
เดี๋ยวเก็บผ้าคลุมเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการขัดยืดกล้ามเนื้อนะคะ เหนื่อยไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยกศีรษะขึ้นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวนอนบนหมอนเย็นนะคะ นอนลงมาได้เลยค่ะ ยืดช่วงขานะคะ  โ
แขนนะคะ เดี๋ยวชันเข่าขึ้นทั้งสอง เป็ ข้าน ง ยังไง นะคะ บ้างคะไม่เหนื่อยไปใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยๆพลิกตะแคงตัวไปเป็นท่านอนคว่ำนะคะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยกหน้าท้องขึ้นนิดนึงนะคะนอนได้เลยค่ะขออนุญาตนะคะแยกขานะคะเดี๋ยวให้เอาแขนขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โอเคใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้เปลี่ยนกลับเป็นท่านอนหงายนะคะ เดี๋ยวซับหน้านิดนึงค่ะเหงื่อออก ชันเข่าไว้ทั้งสองข้างนะคะขออนุญาตวางไม้นะคะ เดี๋ยวเกรงหน้าท้องค่อยๆลุกขึ้นนั่งนะคะ1 2 3โอเคหน้ามองตรงนะคะ มีหน้ามืดเวียนศีรษะไหมคะนิดนึงนะคะเดี๋ยวหน้ามองตรงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวรบกวนสะบัดแซนตรงหน้าอกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุกเข่าที่แซนนะคะ แล้วก็เอามือจับไม้กระดานไว้นะคะ เดี๋ยวหนูจะสะบัดตรงกางเกงให้โอเค ไม่มองตรงนะคะนิดนึงนะคะ
เหงื่อออกเยอะค่ะแซนจะติดตัว โอเค เดี๋ยวนั่งบนไม้กระดานได้เลยนะคะหันหน้ามาทางด้านนี้นะคะ ข้างนู้นค่ะ เสียนให้อนุญาตนะคะ อย่าล้างเท้านะคะ เช็ดเท้าสักครู่นะคะ ค่อยๆก้าวลงบันไดนะคะ ระวังลื่นนะคะ ค่อยๆก้าวนะคะ อุ้ยไม่มีที่สิ้นสุด โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้วัดเปอร์เซ็นต์ไขมันกับน้ำหนักอีกรอบนึงนะคะ สูง153นะคะ เดี๋ยวรอตัวเลขขึ้น00แล้วขึ้นช่างได้เลยนะคะ ขึ้นได้เลยค่ะ หน้ามองตรงนะคะ น้ำหนัก 43.6 นะคะ เปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ที่ 21.8 นะคะ เดี๋ยวเชิญนั่งพักดื่มน้ำวัดความดันอีกรอบนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีปวดหัวเวียนศีรษะไหมคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ เหนื่อยใช่ไหมคะโอเค โอเค ไม่มีปวดศีรษะ ไม่มีเวียนศีรษะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้ดื่มน้ำนะคะแล้วดื่มน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะช่วยทำให้ของเสียในร่างกายเนี่ยถูกขับออกมา แล้วก็หลังจากทำเสร็จอะค่ะ ก็หลังกลับไปก็ให้ดื่มน้ำจิบน้ำตลอดทั้งวันนะคะ เพราะว่าพวกพลังงานที่ได้รับเข้าไปอะค่ะ มันจะคีปเบิร์นิ่งแบบแคลอรี่เราต่อไปประมาณ 2-3 วัน ใช่ค่ะ ให้ดื่มน้ำเยอะๆได้เลย เดี๋ยววัดความดันอีกครั้งนะคะได้เลย โอเค ความดันปกตินะคะ105/67แล้วก็ชีพจร73เหมือนเดิม วันนี้ถ้าลงต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นแบบความแตกต่าง แต่ก็คือวันหนึ่งนี้ลงได้แค่ครึ่งชั่วโมงเหรอคะเห็นพี่ หมายถึง ชอบ ยังไง แบบ นะคะ อยากลงแบบสักชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหินมันมีพลังงานจริงๆ แล้วมันจะทำให้แบบร่างกายมันอ่อนเพลียมาก อ๋อ ใช่ เยอะเกินไป ใช่ค่ะ ร่างกายอาจจะแบบเหมือนเราไปออกกำลังกายอะค่ะ ใช่ แต่ต่อไปจะเป็นชาฝางนะคะ จะช่วยบำรุงเลือดค่ะ เอาอีกได้นะคะ แต่จริงๆชอบอันแรกมากกว่า เหรอคะอันแรกมีกลิ่นมากกว่าใช่ไหม มีกลิ่นด้วย อันนี้อาจจะไม่มีกลิ่นแต่มีสีค่ะ ใช่มีสี ใช่ ขออีกแก้วหนึ่ง มันจะช่วยบำรุงเลือดค่ะ ให้เลือดแบบเรามีแบบ แต่อันนี้คือแนะนำให้ทานอันนี้ตอน หลัง เสร็ ล จ งใช่ค่ะ จิบน้ำได้อีกนะคะ แล้วก็นั่งพักได้ค่ะ ถ้าหายเหนื่อยแล้วเราก็จะให้ไปล้างตัวในห้องน้ำอีกรอบเดี๋ยวชุดใหม่นะคะ จะแขวนไว้ในห้องน้ำ